เอาครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็สิได้พาพี่น้องมาเบิ่งลูกนกจีเฟียงเด้อพี่น้องเนาะนกกระเดาดินทุ่งใหญ่เด้อพี่น้องเด้อที่ผมเคยถ่ายนะพี่น้องโอ้มาอีกเทื่อใหญ่แล้วพี่น้อง